I feel like I'm losing my เวิน mind เจี้ยวเป็นนักแสดงที่กำลังโด่งดังแต่กลับสละอาชีพเพื่อแต่งงานคู่มั่นของเธอกลับนอกใจไปกับน้องสาวต่างแม่ซือเย่าความรัก3 ปีกลายเป็นเรื่องตลกและเขายังโยนความผิดให้เธอแม่เลี้ยงรีบมาปรักปรำว่าเธอแย่งผู้ชายของน้องสาวและบังคับให้เธอแต่งงานกับเพลย์บอยมหาเศรษฐีมู่เฉินขณะที่พ่อก็ยืนดูอย่างเย็นชาคืนก่อนแต่งงานเธอพยายามหนีแต่ถูกขังไว้ในความชุลมุนเธอกระโดดตึกและถูกเฉียวเฉินช่วยไว้เขาไม่ใช่มู่เฉินตัวจริงแต่กลับตกใจเมื่อเห็นกำไลข้อมือของเธอโรงพยาบาลโทรมาว่าคุณยายป่วยหนักเฉียวเฉินจึงเสนอไปด้วยเพื่อแลกกับกำไลที่โรงพยาบาลเฉียวเฉินช่วยเธอให้รอดพ้นจากอันตรายและรู้จักผู้ช่วยว่ากำไลนี้เกี่ยวข้องกับคดีเก่าระหว่างทางกลับไปที่จดทะเบียนสมรสเวินเจี้ยวคิดถึงความอัปยศจากแฟนเก่าและตัดสินใจกลับมาอีกครั้งเฉียวเฉินยินดีสนับสนุนเธอบอกเขาไม่ให้แกล้งเป็นมู่เฉินอีกโดยไม่รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของทั้งคู่เวินเจี้ยวกลับบ้านเพื่อทวงคืนหุ้นที่แม่ทิ้งไว้ให้แต่ถูกปฏิเสธพ่อของเธอเปลี่ยนพินัยกรรมและเธอสาบานว่าจะเอาทุกอย่างคืนมาในช่วงที่สับสนเฉียวเฉินปรากฏตัวและพาเธอไปออดิชั่นผู้กำกับสนับสนุนให้เธอรับบทอย่างเต็มที่ทำให้ซือเย่าโมโหบริษัทของแฟนเก่าของเธอก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักการเข้ามาของกลุ่มเทนทำให้ฝ่ายของแฟนเก่าเธอขาดทุนอย่างมหาศาลแฟนเก่าพาครอบครัวมาบุกถามพ่อของเธอกลับอยากให้เธอแต่งงานอีกครั้งเพื่อแลกกับเงินลงทุนเฉียวเฉินปรากฏตัวอย่างกระทันหันและเปิดเผยตัวว่าเป็นซีอีโอกลุ่มเทนแต่พ่อของเธอไม่เชื่อเฉียวเฉินให้พ่อเธอ3 วันในการมอบหุ้นคืนเวินเจี้ยวรู้สึกขอบคุณที่เขาช่วยแต่ก็ตำหนิเขาที่ปิดบังตัวตนเฉียวเฉินขอแต่งงานทันทีเพื่อกันไม่ให้เธอถูกจับแต่งงานอีกเวินเจี้ยวยอมตกลงโดยไม่รู้ว่าเขาคือมู่เฉินตัวจริงเธอพาเฉียวเฉินกลับบ้านแต่ยังไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์อยากโฟกัสกับการกลับมาในวงการก่อนความใส่ใจของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่หายไปนานพ่อโทรมาต่อว่าเธอที่ฟ้องแต่เธอไม่สนใจเพราะเธอตัดพ่อตั้งนานแล้วเวินเจี้ยไปที่บริษัทแม่พบว่าพ่อไล่พนักงานที่เชื่อใจออกเธอยังถูกพวกทรยศคุกคามแฟนเก่าขโมยหุ้นของเธอไปเธอจึงต่อว่าเขาที่เล่นกับความรู้สึกของเธอแฟนเก่าโกรธและอับอายจึงส่งคนมารังควานเธอที่ลานจอดรถเธอถูกลั่วเอินเคอร์ซึ่งถูกจัดให้มาเป็นคู่ดูตัวคุกคามโชคดีที่เฉียวเฉินมาถึงทันเวลาและพาคนมาช่วยเธอสวมกอดเขาอย่างรู้สึกปลอดภัยพ่อของเธอต่อว่าอีกครั้งที่เธอฟ้องบริษัทแต่เฉียวเฉินได้แอบจัดหาทนายมาช่วยเธอไว้แล้วเธอได้รับคำเชิญจากกองถ่ายแต่กลับตกหลุมพรางลั่วเอินเคอร์วางยาเธอและเกือบลวนลามเฉียวเฉินรีบมาช่วยแต่คลิปก็ถูกปล่อยไปแล้วเขาปิดข่าวและสาบานจะหาคนอยู่เบื้องหลังให้เจอเมื่อเวินเจี้ยวตื่นเธอรู้เรื่องอาการของยายและไปเยี่ยมแต่กลับถูกพยาบาลต่อว่าข่าวลือในเน็ตแพร่กระจายทำให้เธอวิตกซือเย่าคิดว่าตัวเองชนะแล้วแต่กลับถูกแจ้งจับว่าร่วมกันใส่ร้ายเวินเจี้ยวกลุ่มเทนประกาศสนับสนุนเวินเจี้ยวอย่างเป็นทางการและเชิญเธอเซ็นสัญญาเธอตื้นตันจนน้ำตาไหลเฉียวเฉินจูบเธอในจังหวะนั้นเธอประหลาดใจแต่ไม่ปฏิเสธเช้าวันถัดมาขณะเตรียมเซ็นสัญญาโรงพยาบาลแจ้งว่ายาของยายถูกสลับเธอหวังให้ยายได้เห็นความสำเร็จของเธอเฉียวเฉินจ้างแฮกเกอร์ตรวจกล้องวงจรปิดพบคนร้ายแต่ยืนยันไม่ได้เพราะมีหน้ากากขณะนั้นเวินเจี้ยวถูกนักข่าวล้อมกล่าวหาว่าซื้อบทแสดงเธอโต้กลับข้อกล่าวหาเฉียวเฉินมาช่วยพร้อมกับผู้ช่วยที่นำสัญญามาให้นักข่าวติดต่อซือเย่าอย่างลับๆเพื่อเตรียมตัดต่อคลิปใส่ร้ายเวินเจี้ยวแต่กลับถูกบุคคลลึกลับหยุดไว้ตำรวจเข้ามาจัดการซือเย่าถูกจับแฟนเก่ากลัวถูกลูกหลงจึงเลือกนิ่งเฉยพระเอกเพื่อช่วยบริษัทหน้าด้านไปขอคืนดีกับนางเอกแต่นางเอกมองออกว่าเขาหวังผลจึงปฏิเสธไม่หวนกลับเธอมีแต่ความเสียใจต่อความรักครั้งนี้หลังจากนั้นซือเหยาก็แซงสำนึกผิดบนโลกออนไลน์นางเอกได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่ายายฟื้นแล้วเธอไม่กล้าบอกเรื่องแต่งงานกลัวผู้เฒ่าอารมณ์ขึ้นเธอจึงตัดสินใจหาตัวคนร้ายตัวจริงหลังสืบสวนก็พบว่าคนจ้างนักเลงคือแม่เลี้ยงเธอพาตำรวจไปจับกุมพ่อก็โดนจำคุกฐานปลอมแปลงสินค้าเธอยังเปิดโปงว่าน้องสาวต่างแม่ไม่ใช่ลูกแท้ของพ่อแม่เข้าคุกน้องสาวไร้ที่พึ่งเธอไปขอความช่วยเหลือจากแฟนเก่าแต่กลับถูกทิ้งนางเอกแย่งทุกอย่างกลับคืนได้สำเร็จแฟนเก่าพังพินาศเธอก็ได้รู้ว่าเฉียวเฉินคือโซแห่งกลุ่มเทนทั้งสองร่วมมือกันเป็นพันธมิตรธุรกิจและใช้ค่ำคืนหวานชื่นร่วมกันเช้าวันถัดมานางเอกเจอ2 สาวที่มาหาเรื่อง
หนึ่งในนั้นคือมูลน้องสาวต่างแม่ของมู่เฉินเธอโกรธที่ไอดอลของเธอชิวอวี่ซินไม่ได้รับบทนางเอกนางเอกถูกกลั่นแกล้งแต่โชคดีที่นักแสดงชายฉางอันช่วยเปลี่ยนคู่แสดงแต่ฉางอันกลับมีเจตนาไม่ดีคิดใช้เธอล้างแค้นมู่เฉินเฉียวเฉินติดงานต่างประเทศจึงจัดช่างแต่งหน้าระดับท็อปคอยดูแลภรรยาฉางอันพยายามหาทางอยู่กับเธอ2-2มูลก็เข้าใจผิดว่านางเอกยั่วยวนฉางอันในขณะนั้นชิวอวีซินพยายามใช้เส้นสายเพื่อแย่งบทแต่กลับถูกขังในโรงแรมเสียชื่อเสียงย่อยยับแถมแต่งงานกับคนแก่จนขายหน้าสุดๆฉางอันช่วยเคลียร์ปัญหาให้นางเอกและยังส่งซุปให้แต่โดนช่างแต่งหน้าขัดจังหวะเฉียวเฉินวิดีโอคอลห่วงใยเธอทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่ถูกชิวอวีซินขัดจังหวะเธอโทษนางเอกว่าเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวฉางอันสั่งให้คนไล่ชิวอวีซินออกไปและสารภาพรักกับนางเอกแต่นางเอกปฏิเสธระหว่างถ่ายทำนางเอกลืมบทเพราะประมาทจู่ๆก็ถูกลักพาตัวคนร้ายหวังทำลายชื่อเสียงของเธอในช่วงกับขันฉางอันมาช่วยไว้ทันและพาเธอส่งโรงพยาบาลเฉียวเฉินรีบกลับมาทันทีและเผชิญหน้ากับฉางอันทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรงฉางอันโดนต่อยและใส่ร้ายเฉียวเฉินแต่นางเอกสนใจแค่สามีเท่านั้นแม่ของมูลก็มาก่อเรื่องแต่พอเห็นลูกชายปกป้องภรรยาก็เปลี่ยนท่าทีก่อนยายผ่าตัดนางเอกบังเอิญเจอฉางอันที่โรงพยาบาลกระเป๋าเงินเธอตกฉางอันจึงรู้ว่าเธอคือเด็กสาวที่เคยช่วยเขาเมื่อก่อนเขาจึงตัดสินใจวางแผนล้างแค้นอีกด้านหนึ่งแม่เลี้ยงยุคุณตาไล่นางเอกตอนแรกคุณตาคัดค้านทั้งสองคนแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจเพราะความตั้งใจของนางเอกวันหนึ่งเฉียวเฉินเบรกขัดข้องจนเกิดอุบัติเหตุหมอบอกว่าเขาอาจเป็นอัมพาตคุณตาพานใส่นางเอกและสั่งให้เธอไปแต่นางเอกยืนกรานว่าเธอจะไม่ทิ้งเขาเฉียวเฉินฟื้นขึ้นและบอกว่ามีคนจงใจทำร้ายสุดท้ายพบว่าคนบงการคือแม่เลี้ยงถูกขับออกจากตระกูลคุณตาซาบซึ้งใจในความมั่นคงของนางเอกและพบว่าเธอคือหลานสาวของรักแรกจึงมอบของขวัญและสนับสนุนให้ทั้งสองแต่งงานกันตัวละครใหม่ปรากฏหญิงสาวคนหนึ่งหลงรักเฉียวเฉินแต่โดนปฏิเสธหลังถ่ายทำเสร็จฉางอัญชวนนางเอกกินเลี้ยงส่งท้ายและเปิดเผยว่าเขาคือเด็กที่เธอเคยช่วยไว้ภาพถ่ายของทั้งคู่ถูกฝ่ายตรงข้ามแอบถ่ายและกล่าวหาว่านางเอกไม่ซื่อสัตย์ฉางอันรีบออกมาแก้ข่าวและเปิดโปงฝ่ายตรงข้ามว่าใส่ร้ายศัตรูส่งคนมาทำร้ายนางเอกแต่ฉางอันโดนผลักจนบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลยายจำฉางอันได้และเปิดเผยความหลังของแม่เขากับแม่ของนางเอกเฉียวเฉินรู้ว่าฉางอันเป็นคนในตระกูลเดียวกันพ่อของฉางอันเคยโกหกเรื่องในอดีตศัตรูถูกจับในที่สุดฉางอันวางแค้นและตัดสินใจไปยุโรปฝากเฉียวเฉินดูแลนางเอกและทั้งสองคืนดีกันเป็นเพื่อนความจริงคือเฉียวเฉินหายดีนานแล้วแต่แกล้งเป็นอัมพาตเพื่อลวงแม่เลี้ยงถูกเปิดโปงอีกครั้งหลังจากนั้นเฉียวเฉินพานางเอกไปงานแต่งเพื่อเซอร์ไพรส์แต่ถูกคนร้ายบุกทำร้ายเขาพยายามปกป้องภรรยาโชคดีที่เธอไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรงทั้งสองจัดพิธีแต่งงานอันยิ่งใหญ่ตามกำหนดสาบานจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปและปิดฉากอย่างมีความสุขด้วยจูบหนึ่งเดียว